thanks man ปีหนึ่งมีแค่ไม่กี่อีเวนท์ที่เราจะเอารถบ้านมาลงสนามช้างได้และ Classic Revival ก็เป็นหนึ่งในนั้น Classic Revival เป็นงานที่มีทั้งรถคลาสสิกรถสปอร์ตและซูเปอร์คาร์ออกมาวิ่งเล่นในสนามช้างเราได้ทั้งรูปเท่ๆกลับบ้านและเวลาต่อรอบที่เราทำได้ในสนามช้างด้วยในปี 2020 ผมได้เอาซูปราไปเข้าร่วมได้ที่ 3 ในรุ่นมาและปี 2021 ได้เตรียมรถมากขึ้นก็เอาซูปราไปคว้าที่ 2 ในรุ่นมาและปีนี้ผมอยากจะเปลี่ยนอะไรสักหน่อยเลยลองเอา S2000 ไปลงสนามช้างดูบ้างมาดูกันครับว่าจะวิ่งได้แค่ไหนปีนี้จะคว้าถ้วยกลับบ้านได้ไหมแต่อย่างแรกคือเราต้องเอารถขึ้นเทรลเลอร์กันครับซึ่งเทรลเลอร์เนี่ยคิดคันละประมาณ 5,000 บาทครับราคาอาจจะแตกต่างกันไปบ้างในแต่ละคันแล้วแต่ว่าเอาขึ้น7หรือ8คันเอารถขึ้นเที่ยงวันพฤหัสวันศุกร์ช่วงบ่ายก็ถึงแล้วครับสำหรับคนที่อยากเอารถขึ้นเทรลเลอร์เนี่ยครับผมอยากให้เช็คเรื่องการรั่วของน้ำมันดีๆนะครับเพราะว่าถ้ารถเราอยู่ข้างบนเนี่ยน้ำมันรถเราที่รั่วก็จะหยดลงโดนรถคันข้างล่างครับทำให้สีรถเนี่ยเสียหายได้ก่อนเอารถขึ้นเทรลเลอร์เนี่ยผมว่าเอารถเข้าอู่ให้เช็คให้ดีๆครับแล้วก็สำหรับรถคันที่จอดอยู่ข้างล่างนะครับให้เอาพวกฟิล์มยืดฟิล์มกำรอยสำหรับรถยนต์เนี่ยไปแปะไว้ครับอย่างผมเนี่ยแปะไว้เยอะเลยนะอาจจะดูเหมือนรายละเอียดน้อยที่ทำมากเกินไปแต่ผมว่ามันคุ้มนะครับกับรถของเรากิจกรรมมี 2 วันเสาร์กับวันอาทิตย์ในเช้าวันเสาร์เนี่ยตอน 7 โมงเช้าจะมี track walk ครับแล้วก็จะมีนักแข่งนะครับมาคอยบอกลายเราด้วยจุดเบรกจุดเลี้ยวนะครับจุดเอเปกที่เราต้องเข้าไปชิดจุดที่ต้องออกมานะก็คือสอนเลยล่ะครับว่าลายการขับในสนามช้างเป็นยังไงแล้วเราก็จะมองเห็นความลาดเอียงที่ปกติเวลาเราขับรถมองไม่เห็นด้วยครับถ้าตื่นเช้าได้นะผมแนะนำเลยนะและยิ่งคนที่มาสนามนี้ครั้งแรกเนี่ยการได้มาเดินแท็กวอล์กนะครับแล้วก็มีคนบอกลายการขับให้เนี่ยนอกจากว่าจะเร็วขึ้นแล้วเนี่ยยังปลอดภัยมากขึ้นด้วยครับผมแนะนำให้มาครับหลังจากที่แท็กวอล์กเสร็จก็เข้าห้องบีฟครับฟังกติกาเรื่องธงและข้อปฏิบัติในสนามก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะลงไปซ้อมได้ครับเราจะได้ลงสนาม2ครั้งลงวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่างละครั้งซึ่งวันเสาร์คือวันซ้อมครับเวลาจะไม่นับส่วนวันอาทิตย์เนี่ยคือเวลาจริงแล้วครับเป็นเวลาที่ใช้ในการจัดอันดับมอบถ้วยครับแต่ผมลงไป2กลุ่มครับคือมันจะมีทั้ง Classic Revival และ Rush and Race 2กลุ่มนี้เขาจัดงานร่วมกันครับผมก็ลงไปทั้ง2กลุ่มเลยจะได้วิ่ง2เท่าซึ่งค่าสมัครเนี่ยของ Classic Revival อยู่ที่ 4,500 ของ Rush and Race รู้สึกว่าอยู่ที่ 5,000 ครับถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยแต่อยู่ประมาณนี้แหละครับผมว่าคุ้มกับประสบการณ์ที่ได้นะครับผมแนะนำให้มากันนะซึ่งภาพที่คุณดูอยู่ตอนนี้ก็คือวันซ้อมวันเสาร์นะครับบอกเลยว่ามันเลยครับวันเสาร์เวลาผมดีสุดอยู่ที่2นาที8 วิกว่าครับซึ่งในงานนอกจากจะขับรถในสนามก็มีพาเหรดนอกจากนั้นก็มีเล่นซิมแล้วก็ขับจิมคาน่าแล้วก็แดร็กด้วยครับแต่ที่ผมชอบและสนุกที่สุดเนี่ยคือจิมคาน่าครับช่วงเย็นวันเสาร์เนี่ยผมก็ได้เอา S2000 นะลงจิมคาน่าเป็นครั้งแรกเลยครับและถึงแม้จะไม่ได้เป็นการแข่งขันจิมคาน่าแบบจริงจังเป็นการเปิดโอเพ่นครับขอแค่เข้ามาและจ่ายบัตรหน้างานก็เข้ามาขับจิมคาน่าจับเวลาวิ่งเล่นกันได้เหมือนกันครับซึ่งจิมคาน่าเนี่ยรถบ้านก็วิ่งสนุกแล้วครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถสนามรถแข่งหรือรถสปอร์ตหรอกครับเอา Vios Yaris Altis เนี่ยมาวิ่งได้เลยครับแล้วก็มีรางวัลสำหรับที่1ในแต่ละรุ่นด้วยนะครับซึ่งก็จะแยกตาม CC ขับหน้าขับหลังแล้วก็เทอร์โบครับจะยืมรถเพื่อนก็ได้นะอย่างผมเนี่ยไปยืมรถเพื่อนมาเป็น Toyota นะครับ TE 71น้ำหนักไม่ถึง1ตัน900กว่ากิโลเท่านั้นเองเครื่อง 4 AGE 1,600 cc ครับบอกเลยว่าสนุกมากเลยคันนี้ซึ่งร้านแรกในช่วงเช้าเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่ก็ถือโอกาสเปิดประทุนวิ่งเลยแล้วกันครับแต่ในช่วงสายปิดประทุนวิ่งครับร้อนและนี่ก็คือรันที่เร็วที่สุดในช่วงเช้าครับวิ่งกับกลุ่ม Rush and Race ผมขอปล่อยรันให้ดูยาวๆเลยแล้วกันนะครับ
เส้นไปแล้วครับกับเวลา2นาที06ผมก็ดีใจกับเวลานี้มากๆเลยผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าเร็วมากๆแล้วครับแล้วก็ถ้าคุณสังเกตจะเห็นว่าช่วงหลังๆผมสับเกียร์ตั้งแต่ 7,000 รอบไม่ใช่ 8,000 รอบนั่นก็เพราะว่าน้ำมันเครื่องของผมนั้นอุณหภูมิสูงแล้วครับซึ่งรถคันนี้มีเซฟตี้ครับยิ่งอุณหภูมิน้ำมันเครื่องสูงเท่าไหร่รอบการทำงานของเครื่องยนต์ก็ยิ่งโดนจำกัดรอบจะตัดต่ำลงเรื่อยๆตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้ขับได้ช้าลงเยอะในช่วงท้ายๆครับแต่ยังไงก็ตามรอบตะกี้ก็ได้เวลา2นาที06มาครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าพอใจกับเวลาตัวนี้มากๆแล้วครับแล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าผมต้องวิ่งคูลดาวน์ให้น้ำมันเครื่องมันเย็นลงซึ่งนี่ก็เป็นอุปสรรคกับผมมากๆในการทำเวลาต่อรอบให้ได้ดีแล้วก็ดีว่านี่เป็นการจัดอันดับกันแบบ Time Attack ครับก็คือเน้นเวลาต่อรอบที่ดีที่สุดแล้วจัดอันดับกันถ้าเป็นการแข่งแบบเซอร์กิตเนี่ยผมคงหมดหวังแล้วแน่ๆแข่งแบบนี้ก็เซฟรถดีเหมือนกันด้วยครับมาต่อกันในช่วงบ่ายก่อนออกจากพิทตอนเรียงแถวกันผมอยู่หน้าสุดพอดีแล้วก็เป็นจุดที่สาวๆเขายืนถ่ายรูปกันผมก็โดนสาวๆเขาแกล้งครับเขาคงเห็นว่าผมพยายามทำสมาธิอยู่ในรถนะแบบพยายามมองอยู่กับตัวเองอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแซวครับแล้วก็ให้กดมินิฮาร์ทไป1ทีนะก็เหมือนได้หายเกรงไปในตัวเลยครับแล้วก็อันนี้คือรันจริงแล้วนะครับจะได้ถ้วยหรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับรันนี้เลยครับว่าจะทำได้ดีหรือไม่นะแล้วก็เพื่อนที่เป็นเจ้าของรถ TE71 ก็มาให้กำลังใจผมข้างสนามกันครับต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้มากๆเลย Yeah. You're in pole position. Good luck. Thanks, man. แล้วก็ถึงเวลาพิทโอเพนครับน้องเขาก็จะยกป้ายนะเราก็ออกกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องขับอยู่ในเส้นก่อนด้วยนะครับห้ามตัดออกไปนะห้ามขับทับสีฟ้านะครับเราต้องอยู่ในเส้นสีขาวที่เขาตีไว้ให้แล้วเดี๋ยวมันจะมีเส้นประครับหลังจากนั้นเนี่ยค่อยออกไปได้นะอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเผื่อว่ามีรถขับอยู่ในสนามนะแล้วก็เป็นตรงนี้แหละครับที่เป็นเส้นป่าแล้วเราก็ออกไปได้ตัดมาที่ฮอตแลบครับเดี๋ยวผมปล่อยให้ดูแบบรันยาวๆเลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าผมต้องสับเกียร์ก่อน 8,000 รอบตอนนี้เหมือนจะสับที่ 7,000 รอบแล้วครับกำลังหายไปเยอะเลยทำให้รถช้าลงเยอะเลยครับน่าเสียดายจริงๆครับเพราะว่าตอนที่วิ่งเนี่ยเป็นช่วงบ่ายอากาศมันร้อนครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องมันขึ้นเร็วครับผ่านเข้าเส้นไปด้วยเวลาเท่ากับเมื่อวานครับคือ2นาที8วินั่นเองก็ถือว่าพอใจแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่และนี่ก็คือบรรยากาศตอนประกาศผู้ได้รับรางวัลก็จะมาอยู่กันในสนามตรงกริดนี่แหละครับแล้วก็ขึ้นรับโพเดียมกันตรงนี้เลยครับเวทีจะอยู่ข้างหน้าอัธจันทร์เลยครับเริ่มจากการรับรางวัลจิมคณาซึ่งปรากฏว่าผมก็ได้ด้วยนะและนี่ก็โดนพิธีกรแกล้งครับปกติมันต้องรับข้างล่างครับแต่เขาบังคับผมให้ไปรับข้างบนครับ
ก็รับรางวัลกับหนึ่งในผู้จัดครับพี่พัมนะพี่แกเฟรนลี่ใจดีมากๆครับขอขอบคุณพี่พันมากๆนะครับต่อไปก็เซอร์กิตครับสรุปผมขึ้นรับรางวัลที่ 1 ในรุ่น Under 2,000 cc นะครับแล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือที่ขึ้นบนเวทีมารับถ้วยกันเนี่ยมีแต่เพื่อนๆพี่ๆคนรู้จักทั้งนั้นเลยครับอบอุ่นมากๆเลยนะครับกับงานแบบนี้ขอบคุณเจ้า S2000 นะครับที่ไม่บ่นไม่งอแงจนจบการแข่งขันนะจนพาเราได้ถ้วยรางวัลที่1นะน้อง S2000 ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยครับถึงแม้จะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่ายางปั๊มคลัตช์บวมครับเลยพอลงจากเทรลเลอร์เนี่ยก็ต้องเรียกสไลด์มารับต่อครับไปที่อู่เพื่อซ่อมนะครับซ่อมไม่เยอะครับก็สามารถกลับมาใช้ได้ตอนนี้น้องก็ซ่อมเสร็จแล้วด้วยนะระหว่างตัดคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ถ้วยรางวัลที่1มาสักทีนะคือปีก่อนหน้าเนี่ยได้ที่2และปีก่อนหน้านั้นอีกเนี่ยได้ถ้วยที่3มาก็เหมือนได้เก็บ achievement ครบแล้วเนาะตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจะไปอีกปีหนึ่งเนี่ยปีหน้าเนี่ยผมอยากจะไปแบบไม่หวังถ้วยอยากจะเอารถที่เอาไปขับกับเพื่อนๆได้สนุกๆก็เดี๋ยวปีหน้าผมจะเอาคันไหนไปเนี่ยก็เดี๋ยวไว้ติดตามดูกันนะและจะพยายามขับแบบให้มันสนุกที่สุดนะครับผมอยากจะเน้นการอยู่กับบรรยากาศกับเพื่อนฝูงมากกว่าการที่ต้องมาโฟกัสกับการได้ถ้วยหรือไม่ได้ถ้วยครับผมว่าอีเวนต์แบบนี้เนี่ยเราเน้นสนุกกับเพื่อนดีกว่าครับแล้วใครที่สนใจไปอีเวนต์นี้นะครับก็ติดตามเพจ Facebook Classic Revival ไว้เลยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะไปสนามไหนหรือทำอะไรกับรถ S2000 ก็เดี๋ยวไว้ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ